สวัสดีครับคลิปนี้นำเครื่องฟอกอากาศ ION Xiaomi มารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศพกพาขนาดหูหิ้วค่อนข้างพอดีมือนะครับสำหรับห้องขนาดเล็กๆนะครับก็น่าจะประมาณ3x3 เมตรเป็นระบบพ่น ION นะครับสำหรับตัวนี้เขาบอกว่าขายในนามยี่ห้อ Xiaomi แต่ผมยังไม่เห็นเขาเขียนว่า Xiaomi นะมันเหมือนเป็น OEM นะครับฝั่งทางนี้ก็ไม่มีทุกด้านไม่มีเขียนแค่ว่า Air Purification นะครับ Air Purifier ส่วนด้านล่างเป็นภาษาจีนปนกับภาษาอังกฤษเป็นสเปคเท่านั้นนะครับความจุแบต 8,000 มิลลิแอมป์โวลต์ 5 โวลต์นะครับเราสามารถชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ได้นะครับสำหรับสติกเกอร์อื่นๆก็มีอยู่แค่นี้ครับ3 ไลฟ์ไว้นะครับด้านในหมดแล้วครับมีเท่านี้สิ่งที่คุณจะได้มาก็คือมีตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องฝั่งนี้หูหิ้วค่อนข้างโอเคดีเหมาะกับถือขึ้นรถนะครับถือเดินทางก็พอได้นะแล้วก็คู่มือตัวเนี้ยเป็นโครงสร้างไดอะแกรมการใช้งานนะครับส่วนประกอบเขาให้รูปมาชัดเจนนะครับเป็นรุ่นที่ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองมีไส้กรองอยู่ด้านในเป็นไส้กรองไฟฟ้านะครับก็แปลกดีนะเนี่ยไส้กรองไฟฟ้าก็จะเป็นลักษณะนี้ถอดล้างได้ไม่เป็นสนิมคู่มืออีกด้านหนึ่งก็เป็นสเปคครับแล้วก็เป็นภาษาจีนเท่านั้นด้วยนะครับการใช้งานเหมือนมีอยู่3โหมดมาชมการใช้งานกันเลยปกติแล้วเราไม่จำเป็นต้องเสียบชาร์จก็ได้ครับเขาเขียนในหน้าร้านว่าถ้าเกิดเปิดเบอร์1เนี่ยได้26ชั่วโมงนะครับหลังจากชาร์จแบตเต็มนะถ้าเกิดเปิดเบอร์2ได้21ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดเปิดเบอร์3แรงสุดเนี่ยได้14ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมเปิดเบอร์1ก็จะเป็นสีเขียวเบอร์2ก็จะเป็นสีเหลืองเบอร์3ก็จะเป็นสีแดงนะครับก็ตามอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้นานที่สุด26ชั่วโมงนะครับตอนนี้เป็นสัญลักษณ์มีการชาร์จแบตอยู่ไฟกระพริบแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 71% นะครับตัวนี้เป็นปุ่มสัมผัสนะครับแล้วก็ด้านบนเป็นกระจกค่อนข้างสวยนะครับเข้าใจว่าตัวเนี้ยเป็นกระจกชนิดคล้ายๆกับหน้าจอมือถือแต่ก็อาจจะดูเป็นรอยง่ายกว่าเล็กน้อยนะครับด้านหลังมีเขียนสเปคไว้ตรงนี้นิดนึงเป็นภาษาจีนนะครับสเปคคล้ายๆเมื่อสักครู่เลยมีพอร์ต USB-C เอาไว้ชาร์จด้านล่างมีหมุดกันลื่น4หมุดนะครับแล้วก็ด้านหน้าตัวนี้เข้าใจว่าเป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์อากาศอะไรประมาณนี้บริเวณที่เป็นด้านหลังตรงนี้ครึ่งหนึ่งนะครับสามารถถอดได้เนี่ยครับแต่แนะนำให้ปิดก่อนนะกดค้างเพื่อปิดนะครับแล้วเรามาดูไส้กรองกันไส้กรองจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับลักษณะของไส้กรองนะครับด้านนอกเนี่ยก็จะเหมือนตาข่ายดักฝุ่นของแอร์ตาข่ายดักฝุ่นของเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อดีๆหน่อยยี่ห้อชาร์ปยี่ห้อโตชิบ้าก็จะมีตาข่ายเล็กแบบนี้ดักฝุ่นอยู่ด้านหลังเราสามารถเอาไปล้างได้ที่ไม่ใช่ไส้กรอง PM 2.5 ไม่ใช่ไส้กรอง HEPA นะครับตัวนี้จะเป็นดักฝุ่นใหญ่1รอบก่อนนะในเครื่องฟอกอากาศดีๆเนี่ยจะมีตาข่ายแบบนี้อยู่นะครับให้คุณแกะถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเลอะแล้วนะครับให้คุณแกะออกมาแบบนี้เนี่ยครับคุณจะเห็นด้านในนะครับด้านในจะมีความเป็นไฟฟ้าอยู่ตรงเนี้ยจะมีขั้วคล้ายๆกับขั้วที่เราเอาไปใช้แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้าสถิตก็จะสร้างไฟฟ้าสถิตตรงนี้เอาไว้ดักฝุ่นอยู่ด้านในนะครับถ้าเกิดเลอะเนี่ยไปขัดไปถูได้นะครับตัวนี้ก็จริงๆแล้วประกบกลับเข้าไปพอล้างเสร็จตากให้แห้งแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม2ฝั่งเลยครับแต่ระวังจะงงแต่จริงๆไม่งงครับเพราะว่าเขามีลักษณะของสลักที่ไม่ตรงกันมันจะใส่ไม่ได้นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งเข้าใจว่าตรงเนี้ยคงจะมีฝุ่นเกาะแหละถ้าเกิดว่ามีไฟฟ้าสถิตแล้วมีฝุ่นเยอะจริงๆใช้งานนานนะครับแต่คุณภาพมันก็จะสู้ไส้กรอง HEPA ไม่ได้เพราะว่าแบบนั้นคือมันดักฝุ่นเลยแต่อันเนี้ยคือไฟฟ้าสถิตเพื่อให้มันเกาะเฉยๆนะครับโดยหลักการทำงานคร่าวๆนะครับฝุ่นจะวิ่งผ่านเข้าไปทางนี้คือลมดูดเข้าไปทางนี้แล้วก็ออกไปด้านหน้าพอผ่านไส้กรองตัวนี้ซึ่งมีไฟฟ้าสถิตอยู่มันก็จะดักฝุ่นไว้ด้านในเราจะต้องถอดล้างบ่อยๆนะครับโดยหลักการก็จะเป็นลักษณะนี้ตัวนี้คือลมดูดเข้านะครับพอเราใส่ตัวนี้จะมีขั้วอยู่สังเกตด้านในเราใส่ตรงนี้เข้าไปแล้วก็กดให้แน่นกดเข้าไปแบบนี้ลมจะถูกดูดจากข้างนอกเข้าไปข้างในผ่านตรงนี้แล้วก็ถูกดักเอาไว้บางส่วนนะครับถามว่าแล้วมันจะดีสู้แบบ HEPA ไหมผมเชื่อว่าไม่นะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการดักโดยไฟฟ้าสถิตนะครับมันไม่ได้ดักโดยไส้กรองจริงจังซึ่งปกติแล้วเวลาที่ลมออกมาตรงเนี้ยคุณสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าลมมันไม่ได้แรงนะครับลมมันจะเบาๆเอื่อยๆมันก็ช่วยเพิ่มไอออนประเด็นที่เครื่องนี้จะช่วยได้ก็คือ 1. มีการดักฝุ่นโดยไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าสถิตเนี่ยทำให้ฝุ่นตกอยู่ข้างในแล้วก็ไปเกาะอยู่ตามพลาสติกตามเหล็กนะครับที่เป็นไส้กรองเมื่อสักครู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือพอไอออนประกบกับฝุ่นที่มันออกมาตรงเนี้ยมันมีการรวมกันโดยปกติหน้าที่ของไอออนเนี่ยมันจะมีการดักฝุ่นและจับฝุ่นเพื่อให้ฝุ่นตกลงพื้นและหลายครั้งที่เราสังเกตเห็นพวกเครื่องฟอกอากาศที่เป็นไอออนลบเนี่ยด้านรอบนอกๆด้านข้างเนี่ยจะมีฝุ่นตกเต็มไปหมดเลยเราต้องคอยเอาทิชชู่เช็ดนะครับปกติหน้าที่ของเครื่องฟอกอากาศไอออนมันก็จะเป็นประมาณนั้นในรถด้วยสังเกตในรถเนี่ยจะมีที่คอนโซลถ้าเราวางไว้ในคอนโซลจะเต็มไปด้วยฝุ่นนะครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็เป็นหลักการคร่าวๆของเครื่องฟอกอากาศไอออนนะครับตัวนี้ก็ทำหน้าที่ของเขาได้โอเคระดับหนึ่งเห็นบอกว่าเป็นยี่ห้อเสี่ยวมี่มียอดสั่งซื้อเล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะผมอยากได้ก็เลยสั่งซื้อมาใช้งานลองดูนะครับคิดว่าเอามาใช้กับช่วงเวลาที่ฝุ่นเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยกันช่วยพ่นลมไอออนออกมาทำให้ฝุ่นตกเร็วขึ้นถ้าเกิดในห้องในบ้านมีเครื่องฟอกอากาศปกติอยู่แล้วที่เป็น HEPA ที่เป็นเครื่องฟอกไส้กรองอย่างดีนะครับบวกกับเครื่องฟอกอากาศที่เป็นไอออนเนี่ยก็น่าจะช่วยกันได้2แรงนะครับแรงหนึ่งคือแรงประจุลบอีกแรงหนึ่งก็คือแรงของ HEPA ที่เป็น PM 2.5 เยอะๆเนี่ยก็น่าจะช่วยบรรเทาได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ก็พกพาไปไหนมาไหนได้นะพกติดรถได้หิ้วไปไหนมาไหนได้น้ำหนักไม่เยอะมากและอีกอย่างหนึ่งดีไซน์สวยมากนะครับใช้งานได้ดีแต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่าเครื่องฟอกอากาศดังๆหรือหลักการ HEPA HEPA นะครับแบบนั้นคือไส้กรองเขาดักอยู่แล้วตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับราคาไม่แพงราคา 1,000 เศษๆคุณก็สามารถที่จะเลือกมาประดับบ้านได้มาใส่ในรถได้ไปที่ทำงานได้พกพาง่ายสะดวกมีแบตในตัว 8,000 มิลลิแอมป์นะครับท่านใดที่มีคำถามหรือต้องการทดสอบตรงไหนเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นสินค้าใหม่นะครับยังไม่เคยใช้งานอย่างจริงจังผมอยากเอามารีวิวก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองทดสอบสัก6เดือนเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะมาอีกครั้งหนึ่งสินค้าตัวนี้ก็ยังมีวางขายนะครับเดี๋ยวผมจะเอาผลมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้างประสิทธิภาพเทียบกับราคาเป็นยังไงแล้วก็สามารถที่จะให้ประโยชน์กับทุกท่านได้ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้มาประมาณนี้ท่านใดที่สนใจสินค้าต้องการยืนยันอ่านคอมเมนต์ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ